นี่น้องสาวไปเที่ยวด้วยกันไหมจ๊ะเกิดอะไรขึ้นอะนี่แกทำอะไรอะอะไรนั่นเหรอนี่แกเป็นผู้ต้องหานี่นะใช่แล้วกัชชารุจิเกะแล้วยังไงยอมไปจับซะดีๆนะไม่งั้นนายโดนยิงหน้าเลยโอ้ถ้างั้นพวกแกก็ต้องจับฉันให้ได้ก่อนเฮ้ยหายไปไหนแกอยู่ไหนกัชชาฉันอยู่นี่ไงโอ้แกเป็นนักวาดล้างสากลอย่างนั้นถ้าอย่างนั้นแล้วก็ต้องรู้จักชายที่ชื่อว่าสเวนโบฟิลละสินะจะไม่รู้จักจะไม่รู้จักอย่างนั้นเข้าใจแล้วงั้นก็ลากขาดสเวนโบฟิลแค่คนเดียวเท่านั้นที่จะปล่อยให้รอดไปไม่ได้แมวดำที่มึนงงก่อนอื่นก็เจ้าหมอนี่นะกัชชารุจิเกะรู้จักด้วยเหรอใช่สมัยก่อนเจ้านี่เคยถูกฉันจับมาได้หนหนึ่งแล้วนะเป็นไอ้โรคจิตที่ชอบฆ่าแต่ผู้หญิงแล้วกัชชามันไปทำอะไรเข้านี่ไงนั่นมาอะไรอ่ะนี่ก็คือขวดที่บรรจุยาของพวกเต๋าไงล่ะพวกเต๋าเลยใช่เครื่องดื่มที่ทำให้ใช้พลังของวิชาเต๋าได้ยังไงล่ะเต๋าเหรอวิชาลึกลับที่เธอเคยพูดถึงก่อนหน้านี้เหรอใช่ต่อจากอีกอที่สวนพฤกษชาตินั่นแหละเป้าหมายต่อไปของผู้ใช้วิชาเต๋า2 คนนั้นก็คือหรือว่าจะใช่แล้วก่อนที่หมอนี่จะได้มันไปเราต้องรีบชิงลงมือซะก่อนแย่งเอาน้ำข้างในขวดนั้นมาให้ได้ช่วยกันหน่อยได้ไหมล่ะว้าวขอบใจบ้างนะงั้นฉันจะคอยติดตามผู้ใช้วิชาเต๋า2 คนนั้นเองฝากจับตาดูกัชชาด้วยละกันนะดันมาชี้นิ้วสั่งเราหน้าตาเฉยเลยไม่เห็นต้องไปช่วยผู้หญิงพันนั้นเลยนี่นาและนอกจากนั้นค่าตอบแทนของพวกนายก็คือเงินค่าหัวของกัชชาไงล่ะใหญ่นี่มันจอมเอาเปรียบจริงๆเลยเงินค่าหัวของกัชชาเนี่ยตั้ง2 ล้านโกลนะมันไม่ใช่น้อยๆเลยนะเนี่ยว่าแต่ว่าเจ้ากัชชาที่กำลังพูดถึงไหนน้อยเจ้ากัชชาก่อนที่มันจะได้ดื่มยาวิชาเต๋าเราต้องจับมันให้ได้ก่อนอ้าวเทรนหายไปไหนไม่รู้สิให้ตายสิเผลอทีไรต้องแวบทุกทีเลย
ไม่ต้องห่วงนะเดี๋ยวหิวเขาก็กลับมาเองแหละคือว่าเดี๋ยวรู้สึกว่าจะจริงตามข่าวลือนะ ที่ว่าเมืองนี้เป็นถิ่นของพวกป่าเถื่อนน่ะร้านรวงก็ปิดหมดเลยนี่นะ ราคาจะปิดแล้ว แต่ฉันก็ยังอยู่นะคะ เอ๊ะว่าแต่ว่าตู้ขายนมสดอยู่ที่ไหนกันนะ ตู้ขายนมสดไม่มีแล้วค่ะ แต่ว่ายังมีฉันอยู่นะ ไม่มีนมสดขายบ้างเลยเหรอเนี่ย ค่ะเข้าใจแล้วค่ะยังมีฉันอยู่ทั้งคนนะจุ๊บจุ๊บ ฮะนี่ทำอะไรคะเนี่ย ฉันต่างหากที่ต้องพูดแบบนั้นน่ะ คือคุณชื่ออะไรคะ โคโรเนโกะ ก็คุโร ชื่อคุโรเหรอคะเฮ้ยแย่แล้วสิ ไปสายอีกแล้วเหรอเนี่ยคุณคุโรฉันชื่อเคียวโกะค่ะ ถ้ามีโอกาสไว้คุยกันใหม่นะคะอ้าวไอศครีมหายไปแล้วอ่ะเฮ้ย ขี้โวยวายเป็นบ้าเลยนะ นี่เธอมาสายไป30 นาทีนะ ฟังก่อนสิคะคุณซันเดน วันนี้เคียวโกะไปเจอผู้ชายหล่อๆคนหนึ่งมาด้วยล่ะค่ะ ตอนที่จะถูกพวกอันธพาลล้อมไว้นะคะ เขาก็เข้ามาช่วยอัดเจ้าพวกนั้นสเละเทะไปเลยล่ะค่ะ แถมยังยืนโพสท่าเท่ๆสุดๆไปเลยค่ะ เอ๊ะไอศครีมของฉันหายไปไหนอีกแล้วเนี่ยอยู่ไหน ว่าแต่คุณซันเดน ที่นี่มันยังไงกันแน่คะ เมืองอะไรเนี่ยเงียบเป็นเป่าสากเลยอ่ะ ร้านค้าก็ปิดกันหมด ไม่เห็นสนุกเลยสักนิดเดียวอ่ะ ถ้าเธอมีปัญหาก็ไปว่าเจ้ากัชชามันเองสิ เพราะว่ามันอาละวาดหนัก เมืองนี้ถึงได้เงียบเหงาซะอย่างนี้ไงล่ะ ไม่เห็นสนุกเลยอ่ะ อย่าบ่นให้มันมากนักเลยนะ คุณเคียวโกะรู้สึกว่าเธอจะทำตัวสบายมากไปแล้วนะ อะไรกันคะ คุณซันเดน การปฏิวัติที่จะเกิดขึ้น มันก็เหมือนงานเทศกาลไม่ใช่เหรอคะ งานเทศกาลเหรอแต่ว่าตอนนี้กำลังเป็นช่วงเตรียมงานอยู่นะ เตรียมงานเหรอคะ ใช่แล้ว เพราะงั้นเพื่อให้งานสำเร็จด้วยดี เราต้องตั้งใจทำหน้าที่ให้ดีที่สุด งั้นที่นี่ก็คือแหล่งกบดานของคนที่ชื่อกัชชาสินะคะ มีใครอยู่หรือเปล่าคะไม่เห็นมีใครอยู่เลยอ่ะ แบบนี้ก็แย่นะสิ นัดกันไว้แล้วว่าจะมาเจอกันที่นี่ ถ้าลูกพี่กาชาแล้วก็ไม่ได้มาที่นี่หรอก ฮะ หืม มีใครอยู่ข้างในบ้างคะ เฮ้ย ไอติมของฉัน พวกเรามาคุยกับพวกเธอแทนลูกพี่เนี่ย หมายความว่าไง กัชชาไม่มาอย่างนั้น ใช่แล้วเขาบอกไม่มีธุระอะไรต้องคุยกับพวกแก เขาคงเอาไปล่าพวกสาวๆจนเพลินอยู่ละมั้งนะว่างั้นนะ คือว่า อะไรเหรอจ๊ะ นี่ไม่หนาวเหรอคะ แต่งตัวแบบเนี้ย อะไรของเธอน่ะ เธออิจฉาความสวยของฉันหรือยังไง ไม่ได้อิจฉาสักหน่อยอะ ว่าแต่พวกฉันรู้จักลูกพี่กัชชาแล้วนะ พวกแกมีของดีด้วยใช่หรือเปล่า รีบๆส่งมาให้พวกเราดีกว่านะ ของดีงั้นเหรออ๋อไอศครีมนี่สินะ ดูสิเด้งดึงเด้งดึงใหญ่เลย ดูสิเด้งดึงเอาขนาดเนี้ยแต่กลับเป็นน้ำแข็ง สงสัยจะไม่ใช่ซะละมั้ง ไอ้นี่ต่างหากแหละ สำหรับเราได้